เสร็จยังแล้วพอแล้วเหรอฮะเขาไม่ไหวแล้วไงเขาไม่ไหวโอเคนี่เล่นอีกรอบไหมนี่อะไรนะฮะโอเคไหมโอเคไหมไม่มันยังค้างอยู่ไงมันยังมีค้างไม่ผมอยากให้หายเนี่ยเลยเดี๋ยวไม่ยกละเดี๋ยวติ้งกันนะ應該適應咗咯。我講邊處係邊個先會唔會適應㗎？試下冇啦。พี่ลองจับหัวดิร้อนมากเลยร้อนไหมเด็กๆจ้าอยู่เข่าละหูร้อนไหม撳住你啊，唔好喐啊！冇用，ร้อนไหมโอ้ยิดเขา去頭啊而家熱到痛。ยิดโดนจับมัดเลยเนี่ยร้อนไหมร้อน好痛啊好彩呢張床有個窿啫。係啊ร้อนไหมเขาว่าร้อนติ๊กแกไปโดนโอ้ไปโอ้ไม่โดนหมดเลยไปที่เจ้าสวาหะพุทธยะสวาหะ忍走啦ตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่โอเคแล้ว